เอาใหม่นะฮะรถที่สักครู่สัญญาณไม่ดีตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนตำบลเพนะตอนนี้ผู้คนเริ่มเยอะแล้วเรามาดูอะไรกันมาดูนี่คลื่นฮะคลื่นที่เกาะด้านหน้านี่เป็นเกาะเสม็ดนะฮะเกาะเสม็ดคลื่นมันจะค่อนข้างแรงมากแต่ตอนเนี้ยไม่มีลมเลยนะฮะไม่มีลมนี่เราอยู่กันกลางสวนสนเลยด้านหน้านี่จะเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะฮะบางทีนะแบบนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนี่คนจอดดูกันเยอะเลยช่วงนี้ถามนิดนึง เคยเห็นไหมเนี่ยไม่เคยเห็นนี่ไม่มีลมเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นปิดใต้น้ำเหรอฮะเป็นขึ้นใต้น้ำนะครับน่าจะมีผลกับพายุใช่ไหมใช่ใช่แบบนี้เลยนะดูขึ้นอันนี้ฮะชาวบ้านไม่เคยเห็นนะตัวนี้เราดูกันเยอะตอนนี้ก็ใกล้จะ8 โมงแล้วพาแบบนี้เลยนะเพื่อนเป็นแบบนี้มาประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเราให้ดูชัดๆเลยนี่นะตอนนี้เริ่มมีฝนเล็กน้อยนะมีชาวประมงด้านสวนสนในบริเวณยุงทองทางนู้นนะฮะบ้านเรือนนี่เห็นว่าพังกันเยอะเลยข้างในเดี๋ยวผมหยุดไลฟ์สดสักครู่ฮะช่วงนี้ฝนตกแล้ว